เจ้าเมืองคนคอนที่ทำดาเมจได้สูงชิบเป๋งแม้ว่าจะเป็นตัวละครที่มาตั้งแต่แพทยุคดึกดำบรรพ์สมัยครีเตเชียสแต่ปัจจุบันก็ยังสามารถแบกคอนเทนต์ได้ดียิ่งกว่าคนแบกปูนวันนี้ผมขอนำเสนอจินซีจินซีตัว DPS อันดับท็อปวันนี้ผมจะพามาเจาะลึกความสามารถแบบเข้าใจง่ายๆความต่างของอาวุธการปลดดาวการจัดทีมและเทคนิคลับทุกท่วงท่าที่คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันดาเมจหลักของจินซีมาจากอะไรผมขอตอบคำถามนี้แบบสั้นๆง่ายๆนั่นคือฉีดใช่ครับฉีดแค่นี้แหละ สาระฉีดที่ว่านี่คืออะไรมันคือสกิลฟอร์เต้ของจินซีโดยสกิลเนี้ยเมื่อมีหลอดกลางอยู่ประมาณนึงมันจะทำดาเมจแรงตามหลอดกลางของเราอีกทีนึงนะครับผมคอนเซ็ปต์มีแค่นี้เลยส่วนอันติเนี่ยจะมีให้กดหรือไม่มีให้กดเนี่ยอยู่ที่คนพอใจครับ เพราะอันติเนี่ยกดแล้วทำดาเมจเปล่าๆนะครับไม่มีอะไรเลยสกิลฉีดที่ถือเป็นตัวคูณที่เยอะที่สุดในตัวจินซีเนี่ยโดยมีความแรงที่ประมาณ 2,700% ซึ่งจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราเนี่ยเข้าร่างกระบี่แล้วเท่านั้นนะครับโดยเมื่อโจมตีปกติครั้งที่4ไปแล้วในร่างของร่างกระบี่เนี่ยสกิลบีมแบบบ้านบึ้มเนี่ยจะสามารถกดได้ทันทีนะครับผมซึ่งปกติเนี่ยจินซีเนี่ยจะอยู่แค่ร่างธรรมดาก่อนนะโดยมีเงื่อนไขการเข้าโหมดจินซีแบบร่างกระบี่เนี่ยสั้นๆง่ายๆโดยวิธีแรกง่ายที่สุดเลยก็คือให้ตัวละครอื่นในทีมของเรานะครับเอาโทรไปที่จินซีแล้วจินซีเนี่ยอินโทรเข้ามาจากนั้นให้เรากดสกิลนะครับผมแค่นี้เจ้าเมืองคนคอนของเราเนี่ยก็จะเหยียบกระบี่วรยุทธ์เหินเวหาให้เราได้รับชมซึ่งวิธีนี้นิยมที่สุดแล้วนะครับผมคนใช้กันทั้งบ้านทั้งเมืองส่วนวิธีที่2เนี่ยคือการที่จินซีล่างปกติเนี่ยโจมตีปกติครบ4ทีจากนั้นกดสกิลขี่กระบี่ก็จะสามารถเหินเวหาแล้วก็เหยียบกระบี่เท่ๆให้เราดูแค่นั้นแหละวิธีการเล่นจินซีคร่าวๆนะครับผมเราแค่ต้องไปเก็บเกรดหลอดกลางของเจ้าเมืองเนี่ยให้เต็มจากนั้นก็โยนอินโทรจากตัวซับเนี่ยไปหาจินซีนะครับผมแล้วก็จินซีเนี่ยกดขี่กระบี่ปุ๊บกดสกิล E แบบใหม่เนี่ยมันจะมีสกิล E แบบใหม่เนี่ยรีเฟซให้เรากดอันนี้เราจะกดหรือไม่กดก็ได้นะครับอยู่ที่เรานะครับเพราะว่ามันมีข้อดีข้อที่เสียอะไรต่างกันนะครับผมจากนั้นเนี่ยให้เรากดตีปกติ4ครั้งแล้วเมื่อตี4ครั้งเสร็จปุ๊บสกิลฉีดบ้านบึ้มเนี่ยก็จะเรืองแสงมาให้เรากดแล้วเราก็จึ๊กไปก็คือจบครับผมแค่นั้นแหละทีนี้นะครับผมตัดเข้ามาอีกหัวข้อหนึ่งนะครับผมแล้วเกรดหลอดกลางเจ้าเมืองเนี่ยเราจะไปเก็บมายังไงตัวที่จะเก็บเกรดเจ้าเมืองให้ไวๆได้เนี่ยจะต้องมีเขียนคำว่า coordinate attack นะครับอยู่ในสกิลไม่ว่าจะเป็นสกิลไหนก็ตามนะอย่างเช่นถ้าเป็นเจ้าจือเนี่ยก็จะมีเขียนไว้ที่อันตินะครับผมหยุนวูก็จะมีเขียนไว้ที่สกิลอย่างถ้าเป็นยินหลินเนี่ยก็จะเขียนไว้ที่ฟอร์เต้ประมาณนี้ส่วนตัวละครที่มีคอร์ดิเนตเนี่ยแล้วเล่นกับเจ้าเมืองจะมีอะไรจะมีใครบ้างผมจะไล่ให้ฟังนะครับผมมียินหลินเจ้าจือหยุนวูมาเตฟี่เวลิน่าใบจือดาวที่4ย้ำนะครับต้องเป็นดาวที่4เท่านั้นนะครับผมดาวอื่นไม่ได้นะซึ่งไอตัวใบจือดาวที่4เนี่ยมันจะไม่มีเขียนคำว่า coordinate attack อยู่ในสกิลนะครับผมคนอื่นอาจจะยังไม่รู้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเมืองสามารถเล่นแบบไม่มี coordinate ได้นะครับผมแต่ว่ามันเป็นการเล่นแบบขั้นสูงมากๆซึ่งผมจะยังไม่สอนในคลิปนี้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำกันได้นะครับผมมาต่อไปเป็นหัวข้อ Echo อาวุธและกลุ่มดาวซึ่งผมจะสรุปเป็นภาษาง่ายๆเข้าใจไม่ยากนะครับเซต Echo ที่ควรจะใส่เนี่ยคือเซตแสงเก่าทั้ง5ชิ้นนั่นแหละส่วนตัวเลือกมีแค่2ช้อยที่แนะนำเท่านั้นนะครับผมคือ43311กับ44111นะซึ่งคอร์ส4ของทั้ง2แบบเนี่ยจะใส่คีย์เลทหรือคีย์แดมเนี่ยขึ้นอยู่กับบาลานซ์ของเรานะครับผมว่าเราขาดอะไรต้องการอะไรโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าอาวุธเนี่ยมันบวกซับสแตทรองเป็นอย่างอื่นไม่มีคีย์เลทเลยเนี่ยเราก็จะใส่หัวคอร์ส4เป็นคีย์เลทนะครับผมแต่ถ้าอาวุธเนี่ยบวกเป็นคีย์เลทเราก็จะใส่หัวคอร์ส4เป็นคีย์แดมนะโดยเซต43311เนี่ยคอร์ส3ของเราเนี่ยจะเลือกใส่แค่2แบบนั้นคือโบนัสแสง2ชิ้นหรือจะเป็นโบนัสแสงชิ้นหนึ่งหรือ ADK ชิ้นหนึ่งเนี่ยการเลือกพวกนี้จะขึ้นอยู่กับว่าอาวุธของเราเนี่ยเป็นประจำตัวไหมถ้าเป็นประจำตัวเนี่ยให้ไปใส่แสง1แล้วก็ ADK 1นะครับผมจะแรงกว่าแต่มันแรงกว่าแบบนิดเดียวจริงๆนะ ขึ้นอยู่กับสแตทของเรานะมีโบนัสมากแค่ไหนซึ่งตัวนี้ผมยังไม่ลงลึกนะครับผมว่ามันจะอาจจะยาวมากๆนะส่วนคนที่ไม่มีประจำตัวก็ไปใส่43311ที่เป็นโบนัสแสงกับโบนัสแสงนะครับผมตัดมาที่4411นะครับที่เป็นประเด็นเจ้าปัญหาเลยเนี่ยซึ่งผมขอตอบแบบไม่ลงลึกมากนะนั่นคือถ้าเรามีจินซีดาวศูนย์และมีประจำตัวเนี่ยใส่43311 ADK บวกโบนัสแสงคือดีที่สุดนะครับผมเพราะมันชัวร์ว่ามันแรงแน่นอนแต่ถ้าคนอยากจะใส่4411นะครับผมหัวคอร์ส4ทั้ง2อันเนี่ยต้องเป็นคริแดมเท่านั้นนะและสแตทต้อง
เป็นระดับเทพเจ้าเลยถึงจะแรงกว่า4-3-1ได้เช่นมีติดคีเลตครีดาเมจ ADK และโบนัสสกิลทุกชิ้นประมาณเนี้ยและมันจะมีกรณีที่แบบบางรอบเนี่ยมันบัฟโบนัสเยอะๆด้วยอย่าง4-4-1เนี่ยก็จะแรงกว่านะครับผมในกรณีนั้นส่วนถ้าปลดดาว1ขึ้นไปเนี่ยใส่4-4-1-1จะแรงกว่า4-3-3-1ที่แค่ประมาณ 1% เท่านั้นนะครับผมซึ่งมันโคตรน้อยจริงๆนะแต่มันจะต่างมากขึ้นเรื่อยๆที่ดาวหลังๆนะครับโดยจะขยายขึ้นเรื่อยๆจนถึงประมาณ 2-5% นะเพดานของมันประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับผมเรื่องกลุ่มดาวฉบับเข้าใจง่ายๆดาว1ของจินซีเนี่ยเพิ่มความแรงไอ้ท่าฉีดดาเมจหลักนี่แหละขึ้นอีกประมาณ 25% นะครับกรณีคนที่มีประจำตัวนะถ้าไม่มีประจำตัวแล้วเนี่ยเราไปปลดดาว1เนี่ยจะเพิ่มที่ประมาณ 30% นะครับผมเดี๋ยวผมจะขอสอนวิธีการคิดดาเมจที่เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ให้ง่ายๆนะครับผมนั่นคือการเอาเลข1เนี่ยมาใส่แล้วก็มาบวกใส่ตัวเลขที่มันเป็นตัวเลขหลักร้อยข้างหน้าแล้วก็ใส่จุดนะครับผมอย่างเช่นดาว1เนี่ยเพิ่ม 25% ก็เป็น 1.25 แล้วก็เอาตัวเลขเนี่ยไปคูณกับดาเมจเราเช่นสมมตินะผมจินซีดาว0ผมทำได้ 300,000 แล้วก็เอา 1.25 ตรงเนี้ยไปคูณ 300,000 ก็จะได้ประมาณที่ 375,000 ประมาณนี้นะครับผมซึ่งเป็นดาเมจของเราถ้าเราปลดดาว1คิดแค่นี้นะดาว2ไม่มีอะไรมากเลยก็คือเมื่อเราไม่ได้อยู่ในการต่อสู้4วินาทีเนี่ยเกรดกลางของเราจะเต็มทันทีเลยไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บอันนี้บางคนอาจจะยังเข้าใจผิดนะครับผมคือต้องออกจากการต่อสู้เท่านั้นนะไม่ใช่การที่เราสลับตัวมาเล่นตัวอื่นแล้วเอาเจ้าเมืองไปอยู่นอกทีมเนี่ยผ่านไป4 วีแล้วเอากลับมาแล้วเกรดเต็มอันนี้ไม่ใช่นะครับผมออกจากการต่อสู้คือต้องออกไปเลยออกจากการมองเห็นของมอนไปเลยเท่านั้นซึ่งส่วนใหญ่จะมีประโยชน์แค่แบบเราเดินโลก Open World แค่นี้นะครับผมแต่ในหอเนี่ยจะช่วยให้เราไม่ต้องไปใช้เทคนิคฉีดแรกให้เสียเวลานะส่วนเทคนิคฉีดแรกอะไรเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายในหัวข้อต่อไปนะครับผมดาว3เพิ่ม ADK ขึ้น 25% เมื่อจินซีอินโทรเข้ามาสแต็กได้2ครั้งก็คือเพิ่มมากสุดที่ 50% ซึ่งดาวตรงนี้เนี่ยจะเพิ่มดาเมจให้ฉีดจินซีเนี่ยแรงขึ้นที่ 15% นะครับผมดาวที่4เมื่อจินซีฉีดหรืออันติจะเพิ่มโบนัสทุกธาตุยกตี้เลยที่ 20% ดาวนี้จะเพิ่มดาเมจฉีดให้จินซีที่ 5% นะครับและเพิ่มในหน้าสแตทเลยต่อไปดาว5อันติจินซีจะแรงขึ้น 120% เป็นค่ามัลติพายนะครับค่ามัลติพายไม่ใช่โบนัสนะครับผมต้องแยกกันก่อนนะถ้าวิธีคิดว่าอันติเราจะแรงขึ้นเท่าไหร่เนี่ยให้เอา1เนี่ยไปบวกกับหลักร้อยข้างหน้าแล้วใส่จุดเหมือนเดิมเลยครับผมก็คือจะกลายเป็น 2.2 เท่าก็คือจาก120มาใส่จุดก็เป็น 1.20 บวก1เป็น 2.2 เท่าแล้วก็เอา 2.2 ตัวเนี้ยไปคูณกับดาเมจอันติเราได้เลยคูณได้ตรงๆเลยนะครับเพราะมันเป็นค่ามัลติพายนะแต่อย่าลืมนะว่าอันติของจินซีมี2ฮิตเพราะงั้นเอาตัวเลขทั้งหมดมาบวกกันก่อนนะครับผมแล้วค่อยไปคูณกันทีหลังดาว6เป็นดาวแห่งการบ้าพลังที่สุดละก็คือเมื่อปลดดาวนี้เนี่ยจินซีเราจะฉีดแรงขึ้นที่ 45% นะครับหรือก็คือคูณ 1.45 เข้าไปที่ดาเมจฉีดเราแบบตรงๆเลยต่อไปเรื่องอาวุธผมจะเทียบให้เฉพาะอันที่จำเป็นนะครับผมโดยเทียบที่ประจำตัวใส่คริดาเมจเป็นหลักซึ่งแรงที่สุดแล้วคิดเป็น 100% นะครับส่วนช่องคริเลตและคริดาเมจคือคอส4ที่เราใส่เวลาเราใช้อาวุธนั้นและดาเมจทั้งหมดเนี่ยคำนวณแค่จากสกิลฉีดที่เป็นสกิลหลักเท่านั้นนะไม่นับอันติหรือดาเมจประกอบอื่นๆเลยโดยใครเนี่ยอยากจะดูนานแค่ไหนก็กดพอสหยุดเอาได้เลยนะครับผมจบด้านการคำนวณไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับต่อไปหัวข้อหลักละเทคนิคลับการเล่นจินซีที่ควรจะรู้โดยเทคนิคที่ควรจะรู้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยก็คือเทคนิคฉีดแรกนั่นเองครับผมเทคนิคฉีดแรกเนี่ยคืออะไรคือการที่เราเนี่ยเอาจินซีเนี่ยขึ้นมาลำจนขี่กระบี่ฉีดบีมทิ้งไปก่อนเลย1 รอบแล้วก็สลับตัวไปเล่นตัวอื่นเพื่อลดระยะเวลาของคูลดาวน์เก็บสแต็กจากปกติเนี่ยที่แบบเมื่อมีตัวละครมาทำดาเมจโดนมอนเนี่ยเกรดก็จะขึ้นมาทีละ 1-2 เกรดนะครับแล้วก็คูลดาวน์ไปที่3 วิซึ่งคูลดาวน์ตัวนี้จะลดลงเหลือแค่1 วิหรือสรุปง่ายๆก็คือเกรดมันจะขึ้นไวขึ้นแค่นี้แหละซึ่งวิธีฉีดเนี่ยแล้วสลับตัวได้เนี่ยมันจะมีคูลดาวน์ที่20 วินาทีนะครับต่อไปเทคนิคที่2กระบี่แคนเซิลครับผมนั่นคือการแคนเซิลร่างขี่กระบี่ของเจ้าเบืองเนี่ยเพื่อเร่งระยะเวลาให้บีมได้ไวขึ้นโดยการแคนเซิลเนี่ยจะทำให้เร็วขึ้นประมาณ2 วินาทีต่อการบีม1 ครั้งเลยนะครับโดยเราเนี่ยจะเสียดาเมจช่วงสะบัดดาบไปตรงเนี้ยนิดหน่อยแต่ไม่ต้องห่วงนะครับดาเมจที่เสียไปเนี่ยมันแค่หลักพันนิดๆรวมกันก็หมื่นนิดๆแลกกับจบโรเทชันได้ไวขึ้นดังนั้นผมแนะนำนะครับคุ้มมากเทคนิคที่3ครับผมการกระดึ๊บ
นั่นคือการใช้วิธีแดนเนี่ยเพื่อแคนเซิลท่าตีต่างๆในตอนขี่กระบี่ของเจ้าเมืองให้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับทำให้สามารถบีมได้ไวขึ้นยังกับเดอะแฟตเลยท่วงท่าที่ใช้เนี่ยมันช่างชนชอยงดงามเรากับหนอนกระดึบการแดนเพื่อแคนเซิลตีปกติเนี่ยเราต้องกดตีปกติของเจ้าเมืองในร่างขี่กระบี่ก่อนนะจากนั้นค่อยกดแดนซึ่งถ้าเราฝึกจนชินเนี่ยมันจะสมูทจนแอนิเมชันท่าตีเนี่ยไม่ออกมาเลยนะครับผมต่อไปเทคนิคที่ 4 เทคนิค2ฉีดอันเรื่องชื่อนั่นเองครับนั่นคือการที่เราเซตอัพบีมให้จินซีเนี่ยฉีดเรียบร้อยแล้วให้เราทำการเอาท์โทรไปที่ผู้กันหรือตัวที่ซับ2อีกครั้งจากนั้นเก็บคอนให้เต็มแล้วก็ส่งอินโทรให้จินซีกลับไปฉีดอีกรอบหนึ่งนะครับผมโดยวิธีการเนี้ยบัฟต่างๆจะยังอยู่ครบทั้งบัฟตัวฮิลหรือบัฟตัวที่เป็นซับพอร์ต2ที่ถือมูลลิตแล้วส่งให้จินซีอีกทีนึงก็ยังอยู่ครบนะครับแน่นอนว่าใช้ได้กับยินลินมอเตฟี่เหมือนกันยกเว้นหยุดบูนะยกเว้นไปตัวเดียวอันนี้เทคนิคนี้สำคัญมากนะครับบอกเลยเพราะจะทำให้เราเนี่ยจบคอนเทนต์ต่างๆได้ไวขึ้นราวๆ10-20 วิเลยนะส่วนอีกเทคนิคนึงเนี่ยไม่ใช่เทคนิคลับอะไรนะครับแต่ควรจะรู้ไว้ก่อนนั่นคือการใช้สลิงหรือ Echo จูเอะเพื่อทำให้จินซีเนี่ยลอยกลางอากาศเพื่อให้พ้นรัศมีการโจมตีของศัตรูนะครับซึ่งเทคนิคนี้จะมีประโยชน์มากเวลาเราเล่นในโฮโลแกรมนะฮะต่อไปอันนี้เป็นเทคนิคต่อยอดนะครับคือการใช้อันติเพื่อแคนเซิลการโจมตีปกติหรือการขึ้นกระบี่ของเจ้าเมืองฮะซึ่งเทคนิคนี้สามารถใช้ร่วมกันกับการแดชได้และมันจะทำให้เราบีมได้ไวมากชนิด The Fast 8เลยนะครับผมโดยวิธีนี้นะครับผมเป็นวิธีคล้ายๆกับเทคนิคการกระดึ๊บเลยคือการที่จินซีเราเนี่ยกดตีปกติไปก่อนแต่ยังไม่ออกแอนิเมชันแค่เปลี่ยนการกดแดชเนี่ยมาเป็นอันติแทนซึ่งมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับและแล้วก็จบแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะหวังว่าทุกท่านจะชอบเหมือนเคยนะครับผมถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับว่าเทคนิคทั้งหมดเนี่ยมันใช้ได้แค่เจ้าเมืองเท่านั้นนะครับถ้าคุณยังไม่มีแล้วครับไปเปิดเลยครับเพื่อกินโจครับผม